คนขับคนแก่สิเป็นเป็นองค์ง่ายนะเป็นองค์ใบนอนเลยโอ้เป็นองค์ไปลอยเลยคนเดียวหรอถึงไหนไปถึงไหนเลยถึงไหนล่ะถึงโอ้กันยังกันได้กันได้
อย่างบ้างล่ะซึ่งมีคนอ่านหนึ่งทีแรกก่อนคนไม่ดูหนึ่งทีเนาะคนอยู่นี่เซ่ยิงคนไหนเนี่ยเนาะคนจะได้คนไหนไม่ดูหนีได้นะเฮ้ยลุงเป็นสังเซ่ว้ายมีโกนนอนหนีได้นี้ว้ายลุงเป็นสังใช่นะโอ้หมาคนเดียวเองนอนเชียนอนแบบเป็นโอมเด้เป็นโอมไหมโอ้เป็นโอมแต่ลอยเนี่ยคนเดียวหรอตื่นไหนไปตื่นไหนเลยตื่นไหนล่ะตื่นอะไรโอ้กินสังเฮ้นะให้กินสังเหรอให้กินสังอ่ะกินแซ่บเองกว่าโซเท่งอย่าลอยนะที่ฮักไปเอาเพื่อนเนี่ยคนเดียวรู้มวยมอรู้กันเองคนเดียวรู้ไปหลังมารู้มาฝนมาไอ้หมอดุงเตงนี่หลานมาจักเชื่อหรอเชื่อเป็นงอยบ้านหลานเจ้าเป็นงอยหลานคืออ่านไปเหี่ยวไปที่มือแอร์ว่าอ่ะมือหนึ่งเก้าเนี่ยเดี๋ยวเป็นงอยก็เดี๋ยวเราหน้าลุงไปเนอะไปไหนก็ไปไหนก็ไปไหนเลยไปไหนก็ไปย่างไปก็ก่อนนี้ดูจองนี่ก่อนนี่ดิมีช่วงมันคือมีช่วงไปนั่งนั่งโอ้คนเดียวเฮ้ยเดือนไหลหน้าเดือนไหลเลยตายเลยนั่นโยต่อให้แก่ไปแล้วก็วงนี้ตาเขาถามมาร้านเขาไอ้แซ่บเนี่ยร้านไปสวนเมืองไหนแค่ไหนใช่ไหมร้านเราเขาเพิ่มดังเลยค่ะตักน้ำรักยังไงลุงไม่เลยก็ไปไม่ได้น้ำไหลนะวะไหลครับ
biết cái này đấy à? Vài con nó quá. Có đi mà. Nghe quen không? Nhiều. Quen không? Tặng nè. Để ông ăn ngon. Thoải mái đấy. Ghép thở cái làm cho phải non còn hơn còn. Rồi là nó phải hơn ảo. Rồi là nó ghép thở thì nữa. Quá. Có cố thả chấm con làm tới hơn vừa tết cái thì sẽ là nó ma đấy. Đấy. Non. Sắt không gì nào. Đấy cơ. Kín khẩu nhau chứ ao tới sáng nói chứ kín vào đó rồi cho anh đấy hộp sữa chưa vâng và làm mấy giờ mới hoạt vang hay kín tàn nữa
ที่เอาเข่าเอาไก่เมื่อไก่เข่าเมือนครับมันบอกมันแซบเข่าให้เมื่อมากินง่ายกินประจำมันก้นแก่ไอหมอมันอึดเข่าจักกี่มือมาเดียวที่เมื่อเจ็ดเข่ามันกินก้อนเลยมันก่อนมาเฮือนเลยดูเลยทำไมอ่ะดูเลยการเอาของไหมอ่ะมีตรงไหมการก็เลิกสาวสั่งเลยส่งสายมือการเขาใช่หลังนั้นเนี่ยเป็นพระสูตรใกล้ไหนครับตาแนวจิตเขาเนี่ยอย่างนี้
Đúng từ từ sao? Ngon này. Ngon đi. Ngon. Này. Rất là vui. Rồi ạ. Chép à? Chín đấy. Được rồi con. Đúng rồi. Có chút.
เดี๋ยวก่อนกินมาสิ เนี่ย ยินได้ก่อน เนี่ยเนี่ยแหละ ยินก่อนให้ที่นั่งอยู่นอนก่อนมาที่นอนเลย ง่ายๆคน นั่งอยู่นอนก่อนแค่ พัน ให้กันกินซอยแล้วก็เสียรอง านหลังเราง่าย นี่นอนอยู่ร้านเก่าผู้บ้างไอ้เบียร์ตั้งเพื่อนหมานั่นร้านที่หาไปเบียร์ที่เพื่อนหมาไปแล้วปูร้านกำมาแล้วดุ้งมาเด้อมันนอนเด้อเอ้มาแล้วไปสองหอมีตัวนี้หายแล้วเสียมกินเด้อหยิบตื่นไหนเยอะได้กว่าข้าวสารน้องนี่หมาร้านใบอันข้าวสารเนี่ยมีตัวมีเด้อหอยร้านล่างไม่หันได้หันนะแต่เขายังเจ้ายังนอนยังมาเบ้ห่องอะไรกันเลยสาวโหเจิ้นสาวโหกินเนอะแต่ร้านที่เป็นวันนะร้านที่หนึ่งมีปูให้มาข้างหน้ามันเนอะมีเนอะมีโตมันเนอะเขาไม่มีเนอะจังมีโตไม่มีเนอะนี่เนอะร้านตะกอนเดี๋ยวมือละร้านมามันเนอะ